นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมภาควิชาครุศาสตร์เครื่องกลสาขาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับวันนี้ผมอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุราภพรหมรักท่านอาจารย์สวัสดีครับตอนนี้ท่านอาจารย์เกษียณแล้วนะครับเกษียณมาประมาณเดือนแล้วครับวันนี้ผมจะมาสอบถามประสบการณ์เกี่ยวกับวิชาวัดประเมินครับว่าในสมัยก่อนแบบการเรียนการสอนแบบไทยเยอรมันในวิชาวัดประเมินเป็นยังไงครับเฉพาะวิชาวัดประเมินนะครับวัดประเมินเนี่ยมันก็จริงๆแล้วก็เป็นวิชาหนึ่งในวิชาการศึกษาถ้าพูดง่ายๆเลยวิชาการศึกษาในคณะครุศาสตร์เมื่อก่อนเนี่ยที่คณะครุศาสตร์เนี่ยจะเรียนวิชาการศึกษาเนี่ยประมาณ30 หน่วยกิตประมาณ30 หน่วยกิตแล้วก็จะมีวิชาการประกอบการศึกษาเนี่ยก็เป็นวิชาหนึ่งในหลายวิชาเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเรียนในเทอมแรกเลยเทอมแรกของปี3เทอม1นะคือเทอมแรกที่เรียนวิชาการศึกษาก็เรียนควบคู่กับวิชาที่แม่สอบที่จริงแม่สอบก็คือวิธีการสอนที่ขาดเป็นเรื่องแรกของเราเป็นก็หลังจากที่อาจารย์เรียนมาอาจารย์ก็พอจบมาเนี่ยอาจารย์ก็เป็นอาจารย์สอนเริ่มตั้งแต่ปีรู้สึกจะเป็นปี2523เนี่ยสอนนักศึกษารุ่นแรกก็จะเป็นนักศึกษารุ่นที่10นักศึกษารุ่นที่10ที่เนี่ยอาจารย์ปริญญาจารย์รุ่นที่8แล้วก็นักศึกษาที่มาเรียนที่อาจารย์สอนรุ่นแรกจะเป็นรุ่น10รุ่น10นะตอนนั้นอาจารย์ก็สอนเป็นอัตราจ้างอาจารย์จ้างไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเรียนโทนั่นที่เริ่มแรกในการสอนวิชาแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าประสบการณ์ครับในตอนที่อาจารย์เรียนครับว่าในสมัยก่อนช่วงไทยเยอรมันว่าเป็นตอนนั้นเวลาเรียนเนี่ยก็จะเป็นชีทก็จะเป็นกิจกรรมแล้วก็สอนแบบที่เราเรียนก็คือสอนแบบเนี้ยก็สอนแต่ละครั้งเนี่ยก็ชี้จนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยก็ตอนหลังเนี่ยตอนผมจบไปแล้วเนี่ยรุ่นหลังที่ผมสอนเนี่ยก็จะเป็นชีทภาษาไทยแล้วก็เย็บเป็นเรื่องปกสีเทาเรียกว่าการวัดผลเนี่ยการศึกษาซึ่งจริงแล้วเนี่ยพอดีอาจารย์ก็เคยเรียบเรียงวิชานี้เหมือนกันเคยเรียบเรียงการวัดประเมินผลการศึกษาเนี่ยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันไม่รู้ไปไหนหมดในหนังสือเอกสารเนี่ยตอนนั้นมีอยู่เล่มอยู่ที่บ้านน้ำท่วมก็เลยหายไปพอดีก็ได้หยิบมาแต่ว่าในไฟล์จะมีเดี๋ยวเราจะไปหาให้วิทยาวัดผลอาจารย์เคยสอนวิชาวัดประเมินเคยสอนรุ่นแรกๆเคยสอนเพราะอาจารย์สอนอยู่ที่นี่ประมาณ30 กว่าปีก็สอนปริญญาตรีประมาณ10 ปีสอนปริญญาโทประมาณ10 ปีแล้วเนี่ยสอน BA ประมาณ10 ปีประมาณ10 ปีเพราะตอนช่วงแรกที่สอนปริญญาตรีเนี่ยก็วิชาการศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่สอนยากมันไม่เหมือนกับสอนทางด้านโปรแกรมมิ่งอย่างเงี้ยสอนโปรแกรมมิ่งอาจารย์เคยสอนโปรแกรมมิ่งด้วยโปรแกรมมิ่งมันสอนง่ายคือคำสั่งก็จะเขียนถูกนะมันก็จะถูกเลยมันก็จะรันได้วิชาการศึกษาแล้วกว่าจะคนเข้าใจมันจะยากเพราะฉะนั้นคนที่สอนศึกษาเนี่ยมันต้องเตรียมเยอะยกตัวอย่างเยอะอะไรต่างๆต้องมีกิจกรรมเยอะจริงๆไม่ใช่เฉพาะวิชาการศึกษาก็เรื่องวิชาอื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องสื่อเรื่องการสอนเรื่องการวัดผลเทคโนโลยีศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่สอนยากสอนใจยากแต่ก็อย่างที่เรียนมาก็จะมีใบเนื้อหาที่ต้องมีแบบฝึกหัดต่างๆเนี่ยทำแบบนี้ที่จะเรียนรู้ได้แล้วอาจารย์มีเกณฑ์การวัดนักศึกษาอย่างไรเกณฑ์การวัดจริงๆแล้วเนี่ยเราก็วัดเทียบกับวัตถุประสงค์เป็นหลักนะเป็นตัววัตถุประสงค์ในระบบวิทยามันนะก็จะเทียบก็จะดูเอาพุทก็คือผลสำเร็จการเรียนที่เรียนนะเอาคำนะครับว่าจบไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าถ้าเราอยู่ทางศึกษานี่ก็จะเป็นที่เอาพุทแต่ว่ากิจกรรมระหว่างเรียนทำแบบฝ่ายนั้นเนี่ยเขาก็ไว้วินิจฉัยว่าผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้หรือไม่เรียนรู้การที่ครูสอนเนี่ยผู้เรียนเนี่ยสามารถเอาความรู้เนี่ยไปทำโจทย์ทำแบบฝ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเวลาวัดผลจริงเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบวัดผลสอบไล่พวกนี้สอบไล่ต่างๆพวกนี้
ก็อาจจะมีกิจกรรมบ้างที่อาจารย์มอบหมายอย่างเช่นว่าไปวิเคราะห์ข้อสอบไปออกข้อสอบไปดูผลการสอบตัดเกรดต่างๆนั้นก็จะมีบ้างแต่ว่าก็มีการวัดประเมินว่าที่เป็นเอาพุทการเทียบเนี่ยก็เทียบกับเกณฑ์ไม่ได้เทียบกับกลุ่มส่วนใหญ่อิงเกณฑ์นะครับว่าก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าร้อยละเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงได้ระดับคะแนนเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่ถึงได้ระดับคะแนนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีเอเลยก็ได้นะหรือว่าพี่เออะไรคนก็ได้แบบนี้มันก็แล้วแต่ห้องตอนอาจารย์เรียนเนี่ยก็จะมีนักศึกษาปริญญาตรีเครื่องกดเนี่ยก็จะมีอยู่2 ห้องจะมีอยู่2 ห้องอีกห้องหนึ่งห้องละ10 กว่าคนก็ตัดสินสรุปว่าเป็นอิงเกณฑ์เป็นส่วนใหญ่ก็เอาวัตถุเกณฑ์นี่คือเกณฑ์ตามวัตถุประสงค์แล้วพอข้อสอบก็เอาวัตถุประสงค์มาวิเคราะห์แล้วข้อเนี่ยมันจะมีข้อสอบกี่ข้อแล้วก็คะแนนเต็มเท่าไหร่คะแนนเต็มนั้นก็คิดเป็น 100%เต็ม200ใครได้100ใครได้200ก็ได้100คะแนนใครได้150ก็เป็นสัดส่วนมาได้75%นี้ถ้าใครเรียนวิชานี้เนี่ยวิชาวัดผลเนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญอันหนึ่งที่ต่อไปเนี่ยซึ่งถ้าใครเป็นครูในฐานประกอบการหรือว่าเป็นครูในการศึกษาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องวัดก็คือเขาเรียกว่าวัดคุณวุฒิวิชาชีพประเมินคุณวุฒิวิชาชีพเช่นจบปวสแล้วเนี่ยการที่ออกไปทำงานก็ต้องมีการประเมินด้วยการประเมินเนี่ยก็ต้องมีการสร้างเครื่องมือแน่นอนที่สุดเครื่องมือแล้วเนี่ยก็ต้องมีที่เราอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นครูหรือว่าเป็นครูเนี่ยถ้าพวกเราเป็นครูก็จะประเมินในมาตรฐาน4 อย่างมาตรฐาน1มาตรฐานความรู้ว่าเรามีความรู้ตามเกณฑ์สาระต่างๆไหมมาตรฐานความรู้มาตรฐานประสบการณ์ก็หมายความว่าเราได้ฝึกสอนได้ฝึกงานได้ฝึกอะไรต่างๆเนี่ยเราตามเกณฑ์ไหมมีพอร์ตโต้กำกับไหมผ่านเกณฑ์ไหมอันนี้อีกอย่างหนึ่งมาตรฐานวิชาชีพมาตรฐานวิชาชีพในวิชาชีพเนี่ยเราไปทำงานเนี่ยเราต้องทำงานอะไรเป็นบ้างในวิชาชีพงานหลักๆเป็นบ้างอย่างเช่นเรียนการสอนอย่างเช่นวัดผลอย่างเช่นทำทะเบียนเด็กอย่างเช่นเป็นที่ปรึกษาเด็กอะไรนี้มีการก็คือมาตรฐานการปฏิบัติตน10 มาตรฐานเนี่ยในด้านนักศึกษาวิชาหนึ่งต้องผ่าน10 มาตรฐานการปฏิบัติตนหนึ่งเช่นว่าเราต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพจรรยาบรรณนี่คืออะไรเราอยู่เราเป็นเนี่ยขณะนี้เนี่ยเรามีมากน้อยแค่ไหนลองเนี่ยหรือว่าทำบางอาชีพนะถ้าไม่ได้ครูในเรื่องมาตรฐานการปฏิบัติตนนี่ก็อยู่ที่ความต้องการในอาชีพนั้นอย่างเช่นอาชีพต้องการความละเอียดละออเยอะก็ต้องทำงานด้วยความละเอียดละออต้องคนที่ทำงานหยาบๆก็คงจะไม่ผ่านกินนี้บางอันเนี่ยอยู่ทำงานที่ต้องเซฟตี้เยอะอย่างเช่นพวกปิโตรเคมีอย่างเงี้ยมันอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่มีขั้นตอนไม่มีเซฟตี้ต่างๆก็คงไม่ได้น่าจะลองอันนี้คือที่เคยทำมาไม่ได้ทำร่วมกันปฏิบัติงั้นต่างใดที่ยังมีการผลิตอะไรทุกอย่างการพัฒนาการสร้างการพัฒนาบุคลากรคนต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการวัดประเมินผลอยู่แล้วเราติดตามเพื่อที่จะหรือว่ากระบวนการในการทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำงานโดยใช้สมมติว่าใช้โมเดลหรือว่า PDCA เนี่ยแผนดูเช็ค X โอเคเวลาเราดูเราเช็คเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือไม่ใช่ว่าเราจะต้องดำเนินการต่อหรือไม่ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการวัดประเมินเป็นที่จะไปพูดกับครูนะครูส่วนใหญ่ที่อยู่ตอนนี้เขาเรียนมาจากหลายที่เขาเรียนจะบอกเรียนเป็นแบบทฤษฎีเวลาปฏิบัติเวลาแอพพลายมาใช้ปฏิบัติเนี่ยเขามักจะทำให้เขาเป็นอธิบายก็ได้อย่างเช่นข้อสอบตรงตามวัตถุประสงค์เนี่ยถามว่าตรงเนี่ยดูที่ไหนเขาก็อาจจะตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเรียนจากที่นี่ไปถ้าเราเรียนละเอียดลึกซึ้งเนี่ยเราจะตอบได้เพราะว่าก่อนที่จะออกข้อสอบไม่ตรงวัตถุประสงค์นั้นตัววัตถุประสงค์มันเราต้องเขียนวัตถุประสงค์ก่อนใช่ไหมเวลาเราออกข้อสอบวัตถุประสงค์นั้นเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบครบถ้วนหรือว่าองค์ประกอบที่สามารถวินิจฉัยได้นะว่าเราจะสอนยังไงจะวัดผลยังไงนะวัตถุประสงค์นั้นต้องมีระดับด้วยระดับอย่างเช่นเป็นระดับรีคอร์ตายไหมหรือว่าทันเฟิร์มไหมพยายามความยาวของข้อสอบเนี่ยมันจะต้องตรงอันนี้คืออันที่หนึ่งที่วัดตรงนะอย่างเช่นเราต้องการให้แอพพลายข้อสอบเราเนี่ยวัดแอพพลายไหมหรือว่าวัดแค่รีคอร์วัดแค่รีคอร์ก็ไม่ตรงอยู่นะอีกอันก็คือในเรื่องของพฤติกรรมในการท
ถ้าเขาให้สเก็ตแต่ว่าเราไปถามไม่ข้ออธิบายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงพฤติกรรมก็ไม่ตรงนะอันนี้ครูก็อยากจะไม่รู้ว่าต้องเป็นยังไงที่ครั้งคือจำนวนข้อที่มันครอบคลุมมันจะวัดยังไงจะดูยังไงแล้วน้องเนี่ยเขาก็ไม่รู้แต่เพราะฉะนั้นเราตัวที่ไปเนี่ยเราเคยทำพวกนี้มาเรารู้ดีว่ามันจะต้องทำยังไงมันต้องทำยังไงเขาถึงจะเข้าใจองค์ประกอบต่างๆที่จะทำให้การข้อสอบนะซึ่งเป็นเครื่องมือในการวัดประเมินผลเนี่ยมันมีคุณภาพต้องทำยังไงถ้าเป็นเปียโถเนี่ยนอกจากออกแล้วเนี่ยมันต้องหาคุณภาพด้วยคุณภาพอาจจะในเชิงเซนติตัวเลขฐานเซนติด้วยว่าเกณฑ์ค่าต่างๆนะที่เหมาะสมควรจะเป็นยังไงอย่างเช่นถ้าเกิดว่าข้อสอบเราเนี่ยเราต้องการจำแนกคนเพื่อมารับทุนอย่างเงี้ยมีนักศึกษาอยู่10 คนเราต้องการแค่2 คนมารับทุนก็ต้องจำแนกออกไปคนที่มีคุณลักษณะปฏิบัติอย่างนี้ที่มารับทุนเราได้งั้นข้อสอบมันต้องจำแนกได้ต้องมีความยากพอสมควรมันต้องเชื่อถือได้ต่างๆเนี่ยไม่ใช่วัดคนนี้เอาคนนี้ได้วัดคนนี้ได้มันก็ไม่ได้มันก็มีค่าต่างๆถ้าเป็นในไทยเยอรมันเนี่ยที่ระบบที่คนอื่นเขาไม่รู้แล้วของเราเนี่ยรู้มากแต่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็คนอื่นก็รู้แล้วเพราะว่าอาจารย์เคยไปอบรมของการไฟฟ้าไฟผลิตที่ในเมาะลำปางไปที่วังโม่วังโม่บริษัทเบนซ์ของการบินไทยเคยการบินไทยนะครับก็เรื่องตัวฟอร์มานวัดสมรรถนะวัดน้ำปฏิบัติเนี่ยวิธีการอย่าให้คะแนนต่างๆของเราเนี่ยก็ไม่เหมือนชาวบ้านครับแต่ว่าเราสามารถแก้ได้ว่าคนที่ผ่านนั้นเนี่ยคนนั้นทำงานได้คุณภาพมากน้อยแค่ไหนใครควรผ่านไม่ผ่านซึ่งเราเนี่ยจะไม่เหมือนเกณฑ์การให้คะแนนไม่เหมือนชาวบ้านครับชาวบ้านเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้เป็นระดับเรตติ้งนั่น1 2 3 4 5นั่น1 2 3 4 5เนี่ยจะเป็นใครให้เกณฑ์แบบเขาเรียกรูบิกได้1 เครื่องได้2 เครื่องได้3 เครื่องได้4 เครื่องซึ่งบางอย่างมันเจ็บเนี่ยมันแยกแยะลำบากระหว่างผลงานที่ดีกับผลงานไม่ดีมันทำยากของเราจะไม่คะแนนของเราถ้าเราไปเรียนวิชาปฏิบัติเนี่ยเราจะให้เป็น subjective or objective ใช่ไหมถ้าเป็น subjective เราจะให้เป็น10ถ้าจุดนั้นเป็นทำดีไหม10นะเป็น6เป็น1เป็น0เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้เครื่องมือวัดได้เราได้ในละเอียดมากกว่านั้นหน่อยจะเป็น10เป็น7เป็น3เป็น1เป็น0อย่างเงี้ยซึ่งทำไมต้องเป็นอย่างนี้ก็คือเราการแยกผลงานที่ดีกับคนที่มีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดในการประเมินนะในละเอียดอันนั้นก็เป็นออบเจกตีฟมันก็จะละเอียดกับซับเจกตีฟแต่ว่าอันนั้นเป็นการประเมินผลแต่ว่าการวัดจริงๆเนี่ยเราสอนเนี่ยคือเราจะต้องให้ผ่านเกณฑ์ถ้าใครไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยว่าอาจจะต้องมีการปรับแต่งอะไรพวกนี้มีการเสริมมีการเติมต่างให้คำแนะนำหรือข้อคิดกับนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ว่าจะควรจะเรียนยังไงนักศึกษากำลังเรียนตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้เราก็ควรจะไปหาถ้าเกิดว่าเราอาจารย์ให้มก.3มาก่อนมก.3เนี่ยจะเป็นเอกสารที่วิเคราะห์ระดับการจัดเรียนการสอนวิชาอย่างทฤษฎีมก.3ก็จะบอกว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยโอเคจะต้องเรียนอะไรบ้างกิจกรรมมีอะไรบ้างครับก็จะมีกิจกรรมงั้นเราก็ดูกิจกรรมพวกนั้นว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็อาจจะต้องไปหาตำราเนี่ยอันนี้มาประกอบกันในการศึกษาและความเข้าใจก็ต้องมาดิสคัสกันในอ่านเวลาแล้วจะมีซีเควนต์อะไรก็เหมือนตอนที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีลำดับมันมีซีเควนต์มันอยู่เรื่องนี้เราก็ต้องมาดูว่าเรื่องเนี่ยเราควรจะเรียนอะไรเป็นยังไงเอาพูดเอาคำของแต่ละเรื่องนี้เป็นยังไงถ้าเป็นทฤษฎีนะตอนนี้เราเป็นเรียนทฤษฎีใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีปฏิบัติด้วยสุดท้ายนี่ก็จะเป็นช่วงของปฏิบัติเนี่ยเราก็ควรจะทดลองทำทดลองซิมูเลตดูก็ได้อาจารย์เคยซิมูเลตดูเมื่อก่อนเนี่ยไปสอนที่เทคนิคสุราษฎร์ในวิชาโครงงานเนี่ยเวลาเขาผลิตเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการประเมินว่าอยู่ระดับไหนเราก็ต้องสร้างเครื่องมือก็จะให้กลุ่มนี้สร้างเครื่องมือ
ตามเรื่องวิธีที่เขาคิดกับแนวทางที่เราคิดที่เราเคยใช้ระบบไทยเยอรมันมาว่าเป็นเรื่องเราไปวัดกันอยู่เราก็ว่ามันไปคนละเรื่องหรอกนะไปคนละเรื่องแต่ว่ากลุ่มที่เคยใช้ระบบเรามาเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยคะแนนเท่ากันเลยที่กลุ่มนี้ไม่ใช่แบบไปคนละแบบเลยอธิบายยากอธิบายไม่ได้เราต้องลองเพราะฉะนั้นนอกจากเรียนทฤษฎีแล้วบางทีต้องมีการปฏิบัติด้วยการปฏิบัติอะไรบ้างนั้นเราผลเช่นปฏิบัติดูวัตถุประสงค์ว่าระดับเป็นยังไงดูข้อสอบว่าโอเคมันใช้ได้ไหมวิเคราะห์ข้อสอบตั้งต่างๆเนี่ยคือต้องทำด้วยแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ของที่เรามีเราก็ใช้ดูมันใช้ได้ใช่ไหมถ้าเรียนในห้องอย่างเดียวมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนนักศึกษาที่เอกเนี่ยนักศึกษาที่อยู่ที่นี่เนี่ยทุกคนเวลาอยู่เนี่ยจะออกภาคสนามหมดก็ไปกับอาจารย์เราไปอาจารย์ไปทำอะไรก็ไปเป็นผู้ช่วยวิทยากรทำกิจกรรมต่างๆดูกิจกรรมดูแบบฝึกหัดดูอะไรต่างๆของผู้เรียนหรือว่าดูโพสต์บางทีเป็นโพสต์ในโครงการวิจัยต่างๆน่าจะก็จะปรับให้แก้ก็จะเกิดการเรียนต่อไปก็จะเก่งแนวบางคนเนี่ยตอนนี้เป็นถึงผู้อำนวยการก็มีนะเรื่องนี้มีผู้อำนวยการเป็นรองผู้อำนวยการก็มีที่จบในห้องนี้ไปจากปี49ตอนนี้ปี59ครบ10 ปีเสียปีได้ครับ10 ปีนี่จบไปแล้วเนี่ยประมาณ30 กว่าคนเนี่ยก็เป็นใหญ่เป็นโตเป็นอย่างไรเนี่ยก็วิชาวัดผลก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างนั้นถ้าถามว่าต้องทำยังไงเกี่ยวกับวิชาวัดผลจากการวัดประมวลผลก็ต้องไปดูว่าท็อปิกอะไรบ้างที่มันสำคัญที่เป็นสาระที่เราต้องเรียนระดับยังไงต้องไปเรียนรู้เทเจอร์อย่างไรแล้วก็ต้องมีกิจกรรมในการเอาความรู้ผ่านเราไปทดลองทำแล้วก็มาเลือกที่ดีที่สุดใช้ในชีวิตเราต่อไปก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่ให้